ปัตตานีแหล่งอารยธรรมเลิศล้ำค่าทั้งลีลานาฏศิลป์ถิ่นแดนใต้เสียงดนตรีมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายชนหลากหลายวัฒนธรรมสัมพันธ์ใจหัตถศิลป์มีมนต์สะกดจิตหลากชนิดสิ่งสำคัญชวนหลงไหลทั้งจำลองเรือกลและกรงนกไทยคงค่าไว้เอกลักษณ์ปัตตานีร่วมสืบสานวัฒนธรรมการพับผ้าเพื่อสู่ขอกัลยาสวยหลากสีอีกทั้งว่าววาบูแลท้องถิ่นนี้สวยโสภีภูมิปัญญาชาวตานี